ก่อนอื่นคงต้องขอแสดงความยินดีสำหรับกลุ่มใจเพชรกลุ่มใจเหล็กและกลุ่มใจหินที่กำลังจะเกิดขึ้นก็คือในช่วงพรรษาที่จะเข้าถึงนี้ก็จะมีหลายกลุ่มที่จะปฏิญาณตนเพื่อที่จะทำจิตใจให้เข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆสำหรับกลุ่มใจเพชรก็คือกลุ่มที่เป็นปีที่3ที่สามารถที่จะเลิกเหล้าได้กลุ่มใจเหล็กก็เป็นปีที่2ส่วนกลุ่มใจหินก็จะเป็น3 เดือนที่จะเข้ามาในพรรษานี้หลายคนมีความตั้งใจว่าจะดูแลสุขภาพตนเองให้ดีเพื่อผู้ที่ตัวเองรักก็คือคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวลูกหลานรวมทั้งประเทศชาติพระอาจารย์มีความเชื่อมั่นว่าพวกเราสามารถที่จะเอาชนะตนเองได้ชนะอื่นหมื่นแสนแม้น100 ครั้งแต่ก็ยังแพ้กิเลสและเหตุผลไม่ยิ่งใหญ่ไปกว่าปัญญาชนผู้ข่มจิตพิชิตตนเพียงหนเดียวชนะตนนั่นแหละเป็นดีก็เชื่อมั่นว่าพวกเราจะมีจิตใจที่เข้มแข็งสามารถที่จะเอาชนะตนเองได้ก็ปีนี้ก็หลายคนเข้าสู่ปีที่3แล้วก็มีความตั้งใจตั้งมั่นรวมทั้งปีที่2และปีที่1ก็คือหัวใจหินที่จะพยายามที่จะทำตัวเองเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีตอนนี้สถิติที่น่ากลัวมากก็คือผู้หญิงติดสุราเพิ่มขึ้นเยอะแล้วก็เด็กผู้ชายตอนนี้เริ่มต้นตั้งแต่อายุ8 ขวบเริ่มที่จะติดสุราแล้วเป็นเพราะพ่อแม่หรือเป็นเพราะญาติที่ทำตัวอย่างให้เขาดูแต่พระอาจารย์เชื่อมั่นว่าสำหรับกลุ่มพวกเรามีความเข้มแข็งทางจิตใจแล้วถ้าเราทำได้สุขภาพของเราก็จะดีขึ้นทำงานทำการก็จะไม่เหน็ดเหนื่อยง่ายแล้วก็เงินทองก็จะมีเพิ่มขึ้นสำคัญอย่างยิ่งก็คือเมื่อสุขภาพกายเราดีเราดูแลคุณพ่อคุณแม่ได้ดูแลครอบครัวได้ดูแลลูกหลานได้รวมทั้งดูแลประเทศชาติได้ด้วยซึ่งตอนนี้สภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันหลายๆประเทศมีปัญหาแต่เชื่อมั่นว่าสำหรับกลุ่มนี้ที่เขาค้อเพชรบูรณ์ท่านเจ้าวาดวัดผาซ่อนแก้วท่านตั้งใจที่จะนำของที่ระลึกมาเป็นกำลังใจสำหรับทุกคนก็ขอให้มีความอดทนและเชื่อมั่นว่าพวกเราทำกันได้ก็ขออนุโมทนาล่วงหน้าและขอเจริญพร